วันนี้เกรซจะพาทุกคนไปเที่ยววัดนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวนะ จะไปเรียนภาษาไทยด้วยกัน วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับวันสงกรานต์ว่าคนไทยทำยังไง ฉลองยังไง แล้วก็มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ตอนนี้เกรซอยู่ที่วัดประยูน วัดประยูนที่อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา เราจะมาเดินดูกันนะคะว่าในวัดนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีคำศัพท์อะไรน่าเรียนบ้าง ไปดูกันเลย ใครอ่านภาษาไทยได้บ้างคะ ถ้าอ่านได้ลองอ่านด้วยกันนะคะ สวัสดี ปีใหม่ไทย สไตล์ New Normal ใครรู้บ้างว่าปีใหม่ไทยคืออะไร ก็คือวันสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์ New Normal ก็เพราะว่าช่วงโควิดใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ดูนะ สงน้ำพระ สงน้ำพระคืออะไร สมมติว่ามีรูปปั้น the statue of the Buddha รูปปั้นพระอยู่ แล้วเอาน้ำไปราด แล้วก็ขอพรจากรูปปั้นนั้นจากพระ นั่นคือการส่งน้ำพระ เรากำลังจะไปวัดโพกันค่ะ แต่ว่าก่อนไปถึงวัดโพ มีใครรู้บ้างว่าสักการะคืออะไร สักการะ เกรซจะไปวัดโพ เพื่อที่จะไปสักการะพระพุทธเทวปฏิมากร หมายความว่า to pay respect to something ส่วนมากจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมากจะเป็นพวกพระหรือว่าเทวดา เป็นการสักการะ to pay respect วัดโพนะคะวัดโพท่าเทียมมีแค่เทียมตัวท่าเรือค่ะ ตอนนี้เกรซอยู่ที่วัดโพนะคะ เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมาก เพราะว่ามีรูปปั้นของพระพุทธเจ้าที่ตัวใหญ่มาก เป็นพระพุทธเจ้าที่กำลังนอนอยู่ แต่ว่าเกรซไม่ได้เข้าไปถึงจุดนั้นค่ะ ก็เลยไม่มีภาพมาให้ดู ตอนนี้เกรซอยู่หน้าวัดโพเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปวัดถัดไป เราจะมาดูคำศัพท์นิดๆหน่อยๆ เวลาพระหรือว่าพระสงฆ์กินอาหาร คนไทยไม่พูดว่ากินนะคะ คนธรรมดาแบบพวกเรากินอาหาร แต่พระฉันอาหาร ฉันคือกินสำหรับพระ คนไทยส่วนมากก็จะมาวัด แล้วก็อาจจะมาถวายเงิน ถวายข้าว ถวายของให้กับพระ ถวายคือการให้ ถวายกับให้เป็นคำเดียวกัน แต่ว่าเวลาพูดว่าถวายแล้วมันฟังแบบฟอร์มอลมากนะ แบบอย่างเงี้ย ถวาย เหมือนแบบจะแตกหนุ่มอะ ตอนนี้เกรซอยู่ที่หน้าวัดระฆังนะคะ ระฆังคือเหมือนกับกระดิ่งใหญ่ๆ big bell ระฆังนะคะ ลองดู ถ้าดูมองดูข้างล่างนี้จะเห็นว่ามีปลาว่ายเยอะมาก แล้วปลาตัวใหญ่มาก เพราะว่าคนไทยไม่กินปลาที่จับได้ข้างๆวัดค่ะ ปลาก็เลยตัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีคนชอบมาเลี้ยงปลา บางครั้งมาปล่อยปลา เพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญค่ะ แ
ดี๋ยวเราจะมาลองเดินข้างในดูนะคะว่าเป็นยังไงบรรยากาศวัดระฆังในช่วงวันสงกรานต์ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะคะนั่นหมายความว่าคนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาคือการเชื่อในศาสนานั้นแบบนี้นะคะข้างหลังเกรซนี่คือรูปปั้นหลวงพ่อโตหลวงพ่อก็คือพระท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากหลวงพ่อโตนี้เขาอยู่ตั้งแต่รัชกาลที่2 3 4แล้วก็มรณภาพหมายความว่าตายหมายความว่าเสียชีวิตนะคะแต่ว่าคำนี้เป็นคำราชาศัพท์ใช้กับพระหลวงพ่อโตมรณภาพในรัชกาลที่ 5 ค่ะเรซอยู่ที่วัดอรุณแล้วนะคะตอนนี้วัดอรุณเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็สวยมากที่สุดที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาถ้ามาเที่ยวประเทศไทยต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งวัดอรุณถ้าเห็นตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกจะเป็นช่วงที่สวยที่สุดนะคะมาดูนะคะตอนนี้อยากจะพูดถึงประเพณีไทยในวันสงกรานต์อีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือการขนทรายมาที่วัดเพื่อทำเจดีย์แบบนี้นะคะดูข้างหลังสิมีรูปปั้นต่างๆที่เป็นตัวละครในวรรณคดีไทยบันไดชันมากเลยนะคะที่อยู่ด้านหลังเกรซนี่คนไทยเรียกว่าเจดีนะคะเจดีส่วนมากจะสูงยาวๆแล้วก็แหลมส่วนมากในเจดีก็จะมีรูปปั้นหรือว่าพระพุทธรูปก็คือรูปปั้นของพระพุทธเจ้าของบูดาหวังว่าวิดีโอนี้จะถูกใจท่านผู้ชมนะคะถ้ามีใครชอบวิดีโอสไตล์นี้ลองเขียนลงไปในคอมเมนต์นะคะเกรซจะได้รู้ว่าจะทำแบบนี้หรือว่าแบบไหนต่ออีกแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเกรซมี Patreon ถ้ามีใครอยากจะเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับในหัวข้อนี้ลองเข้าไปดูใน Patreon ของเกรซนะคะขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย